อย่างอีกเอ้าบักนี่โอ้ยเอาโเกือบตกมึงเป็นหยังดูดิป๊อบเขาไม่ได้เป็นหยังเขาว่าจะโชว์จอมยุทธให้เจ้าเบิ่งให้ซื้อจอมยุทธหามึงยังเกือบตกหัวซักเมื่อกี้นี่มันเป็นลีลาของข่อยซื้อดอกหนีได้ถั่วจ้างกูก็บ่เสียมึงดอกข่อยเหยียบลุยซื้อเจ้าพอใจละเป้ตามหน้าไม่รอดเป็นยังไงนี่ข่อยแห้งอายคนอยู่